สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ขับไซเดย์นะคะตอนนี้เราก็มาถึง EP ที่10กันแล้วนะคะก็ในครั้งนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของอารมณ์ความโกรธกันมากนะคะก็คือเป็นอารมณ์ที่จริงๆก็เรียกได้ว่าไล่เลี่ยมากับอารมณ์ความเศร้าเลยก็ว่าได้นั่นเองนะคะที่หลายๆครั้งเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเขาเรียกว่ามองข้ามไปหรือว่าอาจจะไม่ได้สนใจมันมากหรือบางทีก็มันแสดงออกมาละ อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่ากลับไปย้อนดูหรือกลับไปจัดการมันได้ไม่ทันนั่นเองนะคะก็ของ EP นี้นะคะก็จะมีสแกนที่หน้าจอนะคะถ้าใครยังไม่ได้สแกนนะคะก็รบกวนนะคะมีตรงลิงก์นะคะในช่องแชทให้นั่นเองนะคะก็ยังไงก็กดลงเข้าร่วมลงทะเบียนให้ด้วยนะคะสำหรับในหัวข้อครั้งนี้เนาะ Anger has message ก็คือความโกรธไม่ใช่ศัตรูนะคะแต่กำลังส่งสัญญาณนั่นเองซึ่งสัญญาณเนี่ย ก็เป็นสัญญาณที่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนไหมหรือสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะที่ความรู้สึกตรงเนี้ยกำลังพยายามที่จะบอกเราอยู่นั่นเองนะคะอย่างแรกเลยก็คืออารมณ์โกรธนะคะก็คือเป็นอารมณ์ขั้นพื้นฐานนะคะทั่วไปคล้ายๆกับอารมณ์ความเศร้าอารมณ์ความสุขไหมหรืออารมณ์ที่เป็นพวกอารมณ์ความกลัวก็ได้หรืออารมณ์ความแต่ว่าขยะแขยงอะไรเงี้ยจะเห็นจากในวงล้ออารมณ์ ในภาพตรงนี้นะคะที่จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยมันเป็นอารมณ์พื้นฐานนะคะแล้วก็รอบๆข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นแตกแยกย่อยไปอีกทีหนึ่งแต่ทีเนี้ยอารมณ์โกรธอะค่ะมันก็คือหนึ่งในอารมณ์ปกติอย่างที่บอกนะคะที่เกิดขึ้นได้ทั่วไปเช่นอารมณ์อื่นๆนะคะอีกทั้งนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังเหมือนเป็นกลไกนะคะการป้องกันตัวเองอีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้หรือว่าเป็นกลไกการอยู่รอดก็ว่าได้นั่นเองเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิของตนเองแล้วก็ตอบสนองต่อภัยคุกคามนั่นเองนะคะ ซึ่งที่จะเห็นได้ชัดเลยจะเห็นได้จากตอนขับรถนะเราจะเห็นจากข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเห็นได้ว่าเอ๊ะทำไมเวลาอ่าในข่าวเนี่ยจะเห็นได้ว่าผู้ใหญ่เนาะหรือว่าใครพ่อแม่เราบางทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเวลาขับรถแล้วทำไมเขาดูหัวร้อนจังเลยแบบว่าเวลาโดนปาดไปปาดมาอะไรเงี้ยหรือถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์อยู่อย่างส่วนตัวอาจารย์เองก็ขับรถยนต์ใช่ไหมคะบางทีก็แบบว่ามีหัวเสียบ้างอะไรเงี้ยเวลาเจอแบบ มอไซค์แทรกหรือจะโดนคนขับรถปาดหน้าอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นบ่งบอกวิธีของเขาเรียกว่าการป้องกันตัวเองกลไกหนึ่งเหมือนกันนะคะเวลามันมีในเรื่องของความปลอดภัยเนาะชีวิตอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ชีวิตเนาะมันก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายใดๆก็ตามแต่หรือราคาที่มันจะต้องเสียไปกับในแง่ของอุบัติเหตุที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะอันเนี้ยมันก็คือส่งผลมาที่ในเรื่องของความโกรธที่มันเป็นตัวสัญญาณเตือนนะว่าเฮ้ยกำลังมีภัยอันตรายเกิดขึ้นกับเรานะดังนั้นอ่ะมันก็เลย ตอบสนองไปในแง่ของความโกรธนั่นเองซึ่งหลังจากที่มันมีความโกรธเกิดขึ้นบางคนก็อาจจะแค่สะบัดไม้หรือแค่ด่าทอในรถหรือว่าบางทีถึงขั้นถ้ามันรุนแรงมากหรือร้ายแรงมากก็อาจจะมีในกรณีที่มีปาดกันคืนไหมหรือบางทีก็อาจจะเป็นเหตุที่มันรุนแรงขึ้นได้ซึ่งจะเห็นได้ว่าวิวัฒนาการของความโกรธเนี่ยมันแบบว่ามันมีขั้นของมันคล้ายๆเหมือนกับอารมณ์อื่นๆเหมือนกันที่แบบว่ามันจะมีขั้นน้อยปานกลางแล้วก็ไปมากนั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อารมณ์ความโกรธอะค่ะก็คืออยากให้รู้ไว้ว่าเฮ้ยมันเป็นอารมณ์หนึ่งนะที่เรารู้สึกได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึงคือเราสามารถแสดงออกมาได้แต่การแสดงออกมาได้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานะหรือขึ้นอยู่กับสถานที่ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่แสดงออกไปเลยเนาะบางทีมันก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้เราเขาเรียกว่าสะสมเนาะหมกมุ่นสะสมไปเรื่อยๆไหมแล้วก็อาจจะทำให้บางทีมัน ระเบิดขึ้นได้นะคะอย่างที่อ่าเราเคยเห็นกันมานั่นแหละหรือคนใกล้ชิดเราหรือตัวเราเองที่บางทีมันมีอารมณ์พอมันโดนกระตุ้นมากๆอย่างเงี้ยค่ะหรือมันสะสมมากๆมันก็อาจจะระเบิดขึ้นมาได้นั่นเองต่อมาอิทธิพลนะคะอิทธิพลที่มันส่งผลทำให้เกิดอารมณ์ความฉุนเฉียวหรือความโกรธตรงเนี้ยเนี่ยมันมีที่มานะก็คืออย่างแรกก็คืออิทธิพลของฮอร์โมนนะอันนี้ก็จะพูดกันค่อนข้างบ่อยเหมือนกันรวมไปถึงการทำงานของสมองด้วยเหมือนกันเพราะว่าในช่วงวัยรุ่นนะคะเป็นช่วงที่ ทุกอย่างในร่างกายของเรามันกำลังพัฒนาเนาะเป็นช่วงวัยที่โตเต็มที่เลยทุกอย่างกำลังเฟรชกำลังแบบว่าเต็มเปี่ยมเนาะพร้อมที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าเริ่มต้นการใช้ชีวิตเริ่มต้นการใช้พลังงานใดๆต่างๆค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีความขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างเยอะมากกว่าช่วงวัยอื่นๆนะคะก็อย่างเช่นในเรื่องของเทสโทสเตอโรนหรือเอสโตรเจนต่างๆเนี่ยค่ะที่มันพุ่งขึ้นสูงส่งผลในแง่ของการจัดการเรื่องของอารมณ์ไหมการ อารมณ์ที่มันพลุ่งพล่านหรือว่าบางทีอาจจะแบบว่า
มันมากเกินไปก็อาจจะกลายเป็นอารมณ์ที่มันรุนแรงขึ้นได้หรืออย่างที่สองเซโรโทนินนั่นเองที่พอมันต่ำลงการควบคุมพฤติกรรมก็อาจจะยากนิดนึงในบางกรณีหรือในแง่ของโดปามีนนะวัยรุ่นมันต้องเป็นวัยที่มีความตื่นเต้นอยู่แล้วแน่นอนว่าโดปามีนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนั่นเองเนาะดังนั้นมันเลยทำให้ในตัวของร่างกายของเราเองด้วยค่ะมันเป็นตัวที่ส่งผลอิทธิพลหนึ่งหลักๆเลยก็ว่าได้ที่ทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นและรวมไปถึงการเกิดอารมณ์โกรธตรงนี้ขึ้นมาด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ในเรื่องของสมองเหมือนที่ย้ำไปหลายๆครั้งก็คือสมองส่วนหน้าที่เป็น ในแง่ของแบบสมองเชิญแบบว่าสายกลางนั่นเองสายเหตุผลอะไรเงี้ยอาจจะยังพัฒนาได้ไม่เร็วเท่าสมองของพวกลิมบิกในซิสเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่ากำลังประมวลผลเต็มที่นะคะในสมองส่วนอารมณ์เนาะ แต่ถ้าพูดถึงหลักการต่อมาถ้านอกจากในร่างกายของเรานะนอกจากการทำงานของสมองแล้วนอกจากการทำงานของฮอร์โมนแล้วเนี่ยยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวหลักเลยก็ว่าได้ก็คือความคิดนั่นเองนะคะอย่างที่พูดไปในEP ก่อนหน้านะ EP ที่9ค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของความคิดที่ส่งผลต่อเรื่องเล่าของเรานั่นเองนะคะอันเนี้ยก็เหมือนกันก็คือความคิดอ่ะมันจะเป็นเหมือนเชื้อไฟได้ก็เกิดจากการที่ว่ามันมีการตีความยังไงของเรามันกัดกับเรื่องเล่าก็คือ เรื่องเล่าที่มันจะเป็นจริงได้เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราตีความยังไงนั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยการตีความในเชิงจิตวิทยาแล้วเนี่ยมันมีสาเหตุนะว่ามันมาจากอะไรได้บ้างอย่างเช่นอย่างแรกเลยก็คือพัฒนาการของสมองอันนี้เรารู้กันอยู่ละเมื่อกี้นะอย่างที่สองประสบการณ์นะคะประสบการณ์เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าในช่วงของวัยเด็กค่ะจวบจนมาวัยรุ่นนะคะมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีการเรียนรู้มันมีการพัฒนาการที่ค่อนข้างไวยิ่งวัยเด็กค่ะเด็กส่วนมากเนาะเราไม่สามารถพูดได้เราไม่สามารถเขาเรียกว่าบอกความต้องการได้เขาก็แสดงออกมาด้วยการเรียนแบบนะซึ่งการเรียนแบบมันก็มาจากการเรียนรู้นั่นเองนะคะพอมันมีการเรียนแบบการเรียนรู้พอเติบโตขึ้นมานั่นเอง มันก็จะมีการพูดการปฏิบัติหรือการในแง่ของพฤติกรรมเกิดขึ้นมาดังนั้นแล้วเนี่ยประสบการณ์การเลี้ยงดูอย่างเงี้ยค่ะมันเลยสำคัญมากๆที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยบ่มเพาะขึ้นมานะคะว่าให้เขามีคนเป็นนิสัยยังไงการตัดสินใจเป็นยังไงนั่นเองซึ่งรูปแบบการเลี้ยงดูเนี่ยก็จะอยู่ที่ว่าการเลี้ยงดูของเราเป็นการเลี้ยงดูที่ปล่อยปละไหมหรือว่าเป็นการเลี้ยงดูที่พยายามคงเส้นคงวาระหว่างการที่ปล่อยให้ลูกได้ลองอะไรตามอิสระ กับอีกอันหนึ่งก็อาจจะมีข้อบังคับหรือข้อห้ามบางอย่างให้กับลูกด้วยอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยกรณีเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าในกรณีที่มีข้อบังคับเยอะค่ะมันก็จะส่งผลต่อในแง่ของการเก็บกดนะของตัววัยรุ่นหรือตัววัยเด็กขึ้นมาได้ค่ะหรือถ้าเป็นปล่อยปละละเลยมากเกินไปหรือตามใจมากเกินไปอันเนี้ยมันก็จะทำให้เด็กมันมีความมั่นใจใช่ไหมคะก็จะมีความมั่นใจสามพูดได้เพราะว่าที่ผ่านมาเขาพูดอะไรไปเขาก็จะได้รับหมดอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า การยับยั้งหรืออะไรบางอย่างที่มันควรที่จะมีแบบว่าเอ้ยจุดคิดก่อนนะหรือว่าการตั้งสติแป๊บนึงนะอะไรก็อาจจะไม่ได้มีมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นส่งผลเสียได้หรือถ้าในแง่ที่แบบว่าพอมีการต้องมาพูดคุยหรือต้องมามีเขาเรียกว่าบทสนทนากับใครอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามใจที่เขาต้องการก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันดังนั้นนะคะรูปแบบการเรียนรู้ประสบการณ์อะไรเงี้ย สำคัญมากๆแล้วก็การเรียนรู้นะคะอันนี้มันก็จะแฝงอยู่ในประสบการณ์และรูปแบบแล้วก็แฝงอยู่ในทุกๆแอเรียหลังจากนี้ค่ะก็คือสภาพแวดล้อมนะคะก็หลังจากการเลี้ยงดูผ่านมาแล้วเราก็จะมีสภาพแวดล้อมในแง่ของโรงเรียนหรือสังคมที่เราอ่าอยู่มาคือตอนแรกสังคมแรกที่เราอยู่ก็จะเป็นบ้านใช่ไหมคะบ้านปุ๊บกับบางคนก็อาจจะบ้านขยับมาเป็นโรงเรียนอนุบาลไหมหรือว่าโรงเรียนที่เป็นศูนย์เด็กไหมหรือบางทีก็อาจจะเป็นโรงเรียนมัธยมอะไรเงี้ยซึ่งจะเห็นได้ว่าในแต่ละ ช่วงวัยอะค่ะมันจะมีการเปลี่ยนผ่านทางด้านสังคมเพียงแค่เปลี่ยนห้องเรียนอะไรเงี้ยก็ถือว่ามีการเปลี่ยนผ่านสังคมแล้วเหมือนกันเพราะยิ่งพอจะดูจำนวนคนที่เยอะเท่าไหร่อะค่ะการเรียนรู้หรือการได้แลกเปลี่ยนการพบเจอคนที่หลากหลายมันก็จะยิ่งส่งผลกระทบอ่าอันไม่ใช่ส่งผลกระทบมันจะเหมือนกับว่าเป็นส่งผลในเรื่องของการเรียนรู้ของตัวพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้โดยที่แบบบางทีมันทั้งทางตรงด้วยไหมแล้วก็ทางอ้อมด้วยไหมรวมไปถึงสื่อสังคมออนไลน์ค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้เป็นอะไรที่แน่นอนว่าขาดไม่ได้เนาะอยู่คู่กับเรามาตลอดเวลาแล้วก็กว้างกว้างมากๆค่ะจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีเรื่องของเทรนด์กระแสสังคมใดๆค่ะที่มันค่อนข้างไปไวนะในแง่ของอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งผลต่อในแง่ของอิทธิพลทางด้านของความคิด
ของตัวเราด้วยว่าเรามีข้อคิดเห็นหรือว่าเรามีความรู้สึกยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับกระแสที่เกิดขึ้นอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเหมือนการที่มันก่อให้เกิดในเรื่องของความคิดหรือการตีความและรวมมาถึงการคัดกรองทางจิตใจแล้วก็การให้ความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นตกทอดมาจากการที่ว่าเรามีประสบการณ์อย่างไรมาด้วยนั่นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกๆการอ่าเกิดขึ้นมาของอารมณ์โกรธอะค่ะมันไม่ได้มีแค่เพียงว่าเอ้ยมันอยู่ๆมันก็มานะแล้วก็มันแบบว่าเดี๋ยวมันก็หายไปมันไม่ใช่นะมันจะมีที่มาของมันคล้ายๆกับอารมณ์อื่นๆนะคะมันจะมีที่มาของมันแล้วก็ซึ่งที่มาของมันก็มาจากที่ว่าตัวเราเผชิญอะไรมาบ้างตัวเราเรียนรู้อะไรมาบ้างแล้วก็ตัวเราได้ลองผิดลองถูกกับเรื่องอะไรไปบ้างอันเนี้ยค่ะคือเป็นตัวหนึ่งที่ส่งผลต่อในแง่ของการ ตีความนะความคิดของเราที่ส่งผลต่อมายังอารมณ์โกรธนั่นเองนะคะซึ่งอารมณ์โกรธบางทีบางครั้งก็มีความซับซ้อนเหมือนกันที่ว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่โกรธเพียวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าการเรียนรู้ของเรามันมีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมคะบางคนอาจจะโตมากับที่บ้าน100%เลยหรือบางคนอาจจะโตมากับที่บ้านด้วยแล้วก็ญาติคนอื่นๆด้วยหรือว่าโตมากับพี่เลี้ยงใดๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งบางที การแสดงออกของอารมณ์ยิ่งเจอคนเยอะหรือพอโตขึ้นมาค่ะอยู่ในโรงเรียนเนาะก็จะเจอคนเยอะมากขึ้นก็จะมีเรื่องของการเข้าสังคมมากขึ้นด้วยไหมอะไรเงี้ยดังนั้นอ่ะการแสดงออกในเรื่องของอารมณ์ก็จะเกิดการเรียนรู้ตรงนั้นเกิดขึ้นนะทำให้บางครั้งบางทีค่ะการที่พอแสดงความรู้สึกใดๆออกไปแล้วโดนรีแอคชั่นที่แบบว่าอุ๊ยกระทบจิตใจดังนั้นมันก็อาจจะมีการเรียนรู้ว่าโอเคครั้งถัดไปเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในแง่ของการแสดงออกดังนั้นมันเลยส่งผลทำให้ บางครั้งบางทีอารมณ์ที่เรารู้สึกจริงๆอ่ะมันเลยอาจจะไม่ได้แสดงออกไปตรงๆหรือเป็นเบื้องหน้าจริงๆเหมือนกับเช่นอารมณ์โกรธนะคะเพราะว่าอารมณ์โกรธถ้าพูดถึงอารมณ์โกรธเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ที่หลายๆคนก็จะมองว่าเป็นอารมณ์ที่ก้าวร้าวนะก้าวร้าวไม่น่ารักนะดูนิสัยไม่ดีเลยแต่ในทางกลับกันมันก็จะมีความเป็นอำนาจอยู่ไกลๆนั่นเองนะคะมีความเป็นอำนาจไหมมีความแบบว่าแสดงความเหนือเนอะหรือว่าเป็นเหมือนกับประมาณว่าเป็นเกราะอย่างเงี้ยค่ะเป็นเกราะป้องกันในแง่ของตัวเองโดยมาอย่างที่เพราะอย่างที่บอกว่าอารมณ์ความโกรธอะค่ะมันเป็นกลไกหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราเอาตัวรอดได้ในแต่ละสถานการณ์ดังนั้นแล้วเนี่ยบางทีมันก็เลยเหมือนเป็นเกราะให้เราอีกทีหนึ่งเพื่อให้เรารอดพ้นจากสถานการณ์เหล่านั้นไปได้นั่นเองเนาะอย่างที่เราเห็นเบื้องหน้าก็จะมีหงุดหงิดนะมีโกรธนะมีโมโหมีความก้าวร้าวนะมีความดื้อ มีความเหวี่ยงนะหรือว่าจะเป็นฉุนเฉียวนะคะอันนี้ก็คือเป็นเบื้องหน้านะที่เราจะเห็นกันได้บ่อยๆหรือว่าอันเนี้ยคืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังล่ะนะเบื้องหลังเป็นยังไงนะมีความเศร้าไหมมีความวิตกกังวลหรือเปล่ามีความกลัวความเหนื่อยล้า ความสิ้นหวังนะจะเห็นได้ว่ามันมีเยอะมากนะรวมถึงอับอายรู้สึกผิดแล้วก็โดดเดี่ยวนั่นเองนะคะจริงๆอารมณ์เหล่านี้ค่ะมันซับซ้อนมากๆเนาะแต่เพียงแค่ว่าถ้าเราสามารถรับรู้ตัวเราได้ค่ะว่าอารมณ์ไหนมันเป็นสิ่งที่อืมที่แท้จริงแล้วก็อารมณ์ไหนมันเป็นสิ่งที่กำลังซ่อนอยู่ได้มันจะช่วยทำให้เราสามารถเข้าใจตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้กับมันได้เนาะดังนั้นอ่ะ มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเอ้ยปล่อยผ่านมันไปหรือไม่ได้สนใจมันไปเพราะว่าทุกๆอารมณ์อะค่ะมันสำคัญมากๆแล้วก็บางครั้งบางทีความโกรธเราเนี่ยที่มันกำลังปลอมตัวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่รีบจัดการมันก็จะกลายเป็นว่ามันจะกลายเป็นความเคยชินนั่นเองนะพอมันเป็นความเคยชินเกิดขึ้นปุ๊บกลายเป็นว่าหลังจากนั้นนะคะเวลาเราเผชิญหน้ากับอุปสรรคหรือเราเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่เราไม่ค่อยโอเคหรืออะไรต่างๆมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะติดเอา อ่าความโกรธตรงเนี้ยเอาไปใช้ด้วยนั่นเองนะซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่มีความโกรธเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะบางทีมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่างๆตามมาอีกทีหนึ่งนั่นเองถ้าพูดถึงต่อมาก็คือในเรื่องของการกดทับและการระเบิดอย่างที่บอกว่าอารมณ์ความโกรธมันเป็นอารมณ์ที่ถูกจัดประเภทว่าเป็นอารมณ์ที่มีความรุนแรงใช่ไหมคะแล้วก็มีความเขาเรียกว่าไม่น่ารักอยู่นั่นเองดังนั้นแล้วเนี่ยมันเลยทำให้หลายๆครั้งหลายๆคนก็เลือกที่จะ ไม่แสดงออกหรือพยายามเก็บกดมันไว้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการได้เหยียบมันไว้ก่อนสักพักหนึ่งแบบไม่ให้มันระเบิดออกมาโอเคมันโอเคนะคะมันถือว่าดีนะแต่ถ้ามันเมื่อไหร่ที่มันเริ่มนานเริ่มเยอะเริ่มถี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยมันจะทำให้ระเบิดได้ง่ายๆแล้วก็กลายเป็นว่าในครั้งถัดๆไปพอมันเจอกระตุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะกลายเป็นว่า มันก็จะไม่ได้สามารถกด
มันได้นานเท่านั้นแล้วมันบางทีมันก็อาจจะกลายเป็นผลเสียตามมาได้นั่นเองเนาะซึ่งเพราะว่าการกดทับอะมันมันส่งผลต่อในแง่ที่ว่ามันอาจจะทำให้ละถ้าเราแสดงออกไปตรงๆเราอาจจะเสียความสัมพันธ์ไหมภาพลักษณ์เราอาจจะดูไม่ดีหรือเปล่าหรือบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าพอ ตัวเราโดนสอนมาว่าความโกรธมันไม่ดีนะอะไรเงี้ยแล้วไปเหตุผลเหล่านี้ค่ะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันถูกสอนแล้วตัวเราถูกสอนให้แบบว่าบางทีก็ต้องกดทับหรือบางทีบางครั้งด้วยความที่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปเร็วนะคะแล้วก็รวมถึงการทำงานการเรียนต่างๆมันรวดเร็วไปหมดตัวเราก็รวดเร็วด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้ วงจรความคิดที่รวดเร็วเกิดขึ้นนั่นเองทำให้บางทีมันก็อาจจะมีการระเบิดทางด้านอารมณ์เกิดขึ้นนั่นเองนะคะอันเนี้ยก็เลยต้องเป็นสิ่งที่อ่าต้องระวังและต้องรู้นะว่าลิมิตของเราเป็นยังไงมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะไม่งั้นถ้าเราไม่รับรู้ให้ทันเนาะหรือว่าไม่สามารถอันนี้ได้เนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้อ่า เกิดผลในแง่ของการระเบิดใดๆขึ้นมาแล้วก็พอมันระเบิดขึ้นมาแน่นอนว่าถ้าพูดถึงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะส่งผลกระทบต่อในแง่ของความเสียหายเกิดขึ้นนั่นเองเนาะซึ่งความเสียหายแน่นอนว่าไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยก็คืออาจจะเป็นตัวเราร่วมด้วยก็ได้นั่นเองนะคะอันเนี้ยฝากไว้นะว่าบางทีอารมณ์ตรงเนี้ยถ้าเราไม่ไม่จัดการมันนะแล้วเราปล่อยผ่านมันไปนะมันอาจจะแบบส่งผลกระทบได้ดังนั้นวงจรความโกรธมันสามารถจัดประเภทได้อย่างนี้เลยก็คืออย่างแรกเลยมันต้องมีตัวกระตุ้นก่อนคือเราจะไม่อยู่ๆไปโกรธใครสุ่มสี่สุ่มห้าขนาดมีเรื่องของยกตัวอย่างไปว่ามีรถเกิดเหตุอุบัติเหตุรถชนหรือว่ามีโมโหกันอะไรเงี้ยมันก็คือนั่นแหละคือตัวกระตุ้นก็คือมีการขับรถปาดกันไปปาดกันมาอะไรเงี้ยคือตัวกระตุ้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนอย่างเดียวค่ะเป็นสถานการณ์ก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ที่เราเหมือนกับว่ามีความฝังใจกับสิ่งนั้นแล้วหรือเรามีประสบการณ์ร่วมกับสิ่งนั้นที่มันมากระทบนะกับสภาพจิตใจหรือกระทบกับความรู้สึกของเราเนาะดังนั้นนะพอมันเจอตัวกระตุ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลมาที่ความคิดที่ไร้ทิศทางนะเป็นความเพราะว่าสมองเนี่ยที่บอกว่าสมองในเรื่องของส่วนอารมณ์มันค่อนข้างทำงานเร็วทำงานไวนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยความคิดที่มันไร้ทิศทางความคิดที่มันเป็นทางด้านลบอะไรต่างๆมันก็จะมาอัตโนมัติและยิ่งถ้าแบบว่า ในช่วงที่ผ่านมาทุกๆการเรียนรู้ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันหล่อหลอมนะให้ตัวเรากลายเป็นแบบเป็นคนคิดมากหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าเนี่ยแน่นอนว่ามันมาละพอมันมาปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะส่งผลต่อมาในเรื่องของอารมณ์ทางลบแล้วก็ส่งผลต่อมาในเรื่องของอาการทางกายเกิดขึ้นตามมานั่นเองแล้วก็พอมันทนไม่ไหวมากๆอย่างที่บอกว่าพอมันโดนกดทับหรือว่าบางทีพอมันไม่ได้แสดงออกมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะระเบิดขึ้นได้หรือบางทีก็อาจจะเป็นการแสดงออกมาเลยทันทีก็ได้อย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าความเขาเรียกความรุนแรงเนาะจากตัวการ์ตูนเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงความรุนแรงของความคิดด้วยนั่นเองค่ะสองตัวหลักๆเนี่ยมันชูโรงกันมากแค่ไหนแล้วมันสนับสนุนกันมากแค่ไหนดังนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยก็ให้ลองดูก็ได้ว่าที่ผ่านมาที่เราแบบมีมีความโกรธเกิดขึ้นมาหรือ อารมณ์ต่างๆใดๆก็ได้ค่ะมันมีตรงเนี้ยเหล่าเนี้ยขึ้นมาแล้วอะตัวกระตุ้นอะมันคืออะไรนะแล้วความคิดที่เราทิศทางอะมันมาจากไหนบ้างอะไรเงี้ยอันนี้มันก็จะทำให้เราสามารถจับประเด็นได้ว่าตัวไหนคือตัวทริกเกอร์เราตัวไหนคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะดีลกับมันได้ง่ายมากขึ้นค่ะ นะสัญญาณเตือนทางกายนะเมื่อกี้ในวงจรของความโกรธนะคะสัญญาณเตือนทางกายเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยก็คืออย่างแรกคือสมองแน่นอนสมองเนี่ยจะเป็นตัวเหมือนเป็นตัวสั่นระฆังนะคะที่จะส่งต่อมาทางร่างกายอีกทีนึงถ้าสมมติเราเจอตัวกระตุ้นแล้วนะสมองก็จะสั่งการละว่าโอเคไปที่ความคิดเสร็จมาที่อารมณ์เสร็จปุ๊บสั่งมาต่อมาที่ในเรื่องของร่างกายอย่างแรกเลยก็คือปวดหัวนะ ปวดหัวจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโมโหแล้วปวดหัวไม่แน่ใจว่ามีใครเคยเป็นบ้างปวดหัวจี๊ดนะคะส่วนตัวก็แบบหรืออารมณ์เสียแล้วแบบปวดหัวแต่ที่อันต่อมานี้ทุกคนต้องเคยแน่นอนก็คือแก้มร้อนนะเวลาโมโหเนี่ยแก้มร้อนนะไม่ใช่เขินอายนะคะแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าการสูบฉีดเลือดเนาะตรงแก้มมันเริ่มแบบมันเริ่มเยอะแล้วรวมไปถึงบางทีบางคนอาจจะเหงื่อออกเยอะเหงื่อออกมากแล้วก็กำหมัดนะอันนี้มัน กำหมัดบ้างเผลอกำหมัดหรือขมวดคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นปฏิกิริยาทางกายที่แบบอัตโนมัติไหมหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเริ่มมวนท้องแล้วรู้สึกท้องไส้ไม่ค่อยดีแล้วก็หัวใจเต้นแรงไหมแล้วก็หายใจถี่
อย่างนี้เนอะอันนี้เป็นสัญญาณเตือนทางการที่เราสามารถเห็นได้เป็นรูปธรรมนะคะในกรณีที่มันเกิดในแง่ของอารมณ์ความโกรธเกิดขึ้นนั่นเองนะอันเนี้ยก็จะเห็นได้ว่าชัดเลยว่าโอเคตอนเนี้ยฉันกำลังโกรธนะเพราะตอนนี้ฉันเริ่มกำหมัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะหรือตอนนี้ฉันกำลังเริ่มรู้สึกหัวร้อนๆนะแก้มร้อนๆนะรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเตือนที่เราสามารถจับสังเกตได้เลยแล้วก็สามารถจับผิดได้เลยทันทีไม่ใช่แบบว่าเว้ยเป็นความคิดที่แบบอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเรื่องเท็จนะหรือบางทีอาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบอันนี้คืออารมณ์อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าถ้ามันผิดปกติไปจากเดิมอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ใช่แบบว่าปวดท้องเข้าห้องน้ำหรือว่ามีอะไรแปลกไปแปลกไปจากปกติอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นอ่ะ ลองสังเกตดูก็ได้เพราะบางครั้งบางทีทุกอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นนะมันไม่ได้เพียงส่งผลต่อความคิดหรือความคิดส่งผลต่ออารมณ์อย่างเดียวนะคะมันยังส่งผลต่อมาเป็นสัญญาณเตือนทางกายด้วยเช่นกันที่เราสามารถจับสังเกตมันได้เนาะนี่ถ้าอย่างแบบความเครียดอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะความเครียดแน่นอนมันส่งผลมาที่การปวดหัวเช่นเดียวกันดังนั้นสังเกตไว้ตรงนี้นะคะว่า เอ้ยมันมีปฏิกิริยาทางกายตรงไหนของเราบ้างนั่นเองตัวกระตุ้นอื่นๆที่ซ่อนอยู่ความหิวนะมีใครไม่เคยโมโหหิวไหมคะทุกคนต้องเคยนะโมโหหิวนั่นเองนะคะอันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเป็นกระตุ้นนะคะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดความหงุดหงิดนะอารมณ์ความโกรธได้เพราะว่าพอมันเป็นในเรื่องของความอยากเนอะความต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันไม่ได้รับ ซึ่งแล้วรวมไปถึงความอยากความต้องการตรงเนี้ยมันเป็นปัจจัยที่ร่างกายแบบต้องการจริงๆอย่างเช่นอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลมาที่ต่อในเรื่องของความอดทนไหมอะไรเงี้ยในเรื่องของอารมณ์วิธีการคิดต่างๆอะไรเงี้ยแน่นอนว่ามันจะอยู่ในโหมดที่แบบโลแบตเตอรี่มากๆดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลไปที่ความรู้สึกหงุดหงิดนะเหมือนน้ำตาลตกอะไรเงี้ยน้ำตาลตกไม่ได้กินของหวาน ก็จะรู้สึกมึนๆมากแต่อันนี่แบบพอมันไม่ได้กินข้าวนะมันก็จะมีความหงุดหงิดอะไรเกิดขึ้นดังนั้นอันนี้ก็ถ้ากินให้ตรงเวลาได้ก็จะดีหรือว่าถ้าแบบว่ากินให้ครบอะไรกินให้อิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พอมันหิวมากๆใช่ไหมคะพอมันหิวมากพอไปกินปุ๊บเราก็จะกินมากแต่กลายว่าพอไปกินมากมุกกลายว่าอุ๊ยกินเยอะไม่โอเคเลยมันก็จะเป็นมุมโคจรไปอีกได้นะดังนั้นเนี่ย พยายามรักษาสมดุลไว้แล้วรวมไปถึงการรักษาสมดุลในเรื่องของเวลานอนด้วยนะคะเวลานอนเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการดูแลเรื่องของสมองนั่นเองนะคะการทำงานของสมองการพักของสมองไหมคะเพราะว่าการนอนน้อยอะไรเงี้ยมันส่งผลต่อการทำงานของสมองได้แล้วก็มันไม่ใช่เพียงแค่สมองเพียงอย่างเดียวมันส่งผลในแง่ของร่างกายด้วยเหมือนกันความเหนื่อยล้าไหมซึ่งความเหนื่อยล้าเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ส่งผลต่อ ในเรื่องของอารมณ์ความโกรธความหงุดหงิดได้ดังนั้นแล้วนอนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าร่างกายจิตใจหรือสภาพการสมองของเราต่างๆค่ะมันเอื้อเฟื้อเพื่อที่ว่ามันจะได้ใช้ชีวิตในวันถัดไปได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นกิมมิคสองอย่างที่ฝากไว้ด้วยนะความหิวนะกับการนอนนั่นเองนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือผลกระทบนั่นเองนะคะพออารมณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วนะพออารมณ์ความโกรธที่มันไม่ถูกรับฟังมันเกิดระเบิดขึ้นมาหรือเราดันแสดงออกไปโดยเราที่แบบว่าไม่ทันได้ได้ตัดสินทันแบบตัดสินมันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือขาดการยอมรับมันไปมากๆอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยก็คือการสะสมนะอย่างที่บอกค่ะว่าพอเราไม่รับฟังเขาแล้วก็ เราไม่เห็นเนาะไม่เห็นว่าตรงเนี้ยมันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นอ่ะมันก็จะเป็นการสะสมนะสะสมไปเรื่อยๆจนกลายเป็นว่าพอเราเจอเรื่องอะไรมาแล้วก็จะสะสม พอสะสมกันก็จะกลายเป็นนิสัยเคยชินซึ่งบางครั้งความเคยชินตรงเนี้ยของการสะสมตะกอนอารมณ์ความรู้สึกอะค่ะบางทีมันก็พอมันเต็มนะน้ำมันเต็มแก้วมันก็ต้องเอ่อล้นออกมาดังนั้นบางทีมันก็จะทำให้ไอ้การเอ่อล้นออกมาตรงนั้นอะกลายเป็นการระเบิดอารมณ์ขึ้นมาได้เหมือนกันซึ่งพอมันมีการระเบิดอารมณ์ออกมามันมีการแสดงปฏิกิริยาที่โอเคตัวเราเองก็ไม่โอเคเงี้ยมันก็ส่งผลต่อมาที่ในเรื่องของความรู้สึกผิดนั่นเองอะ ความรู้สึกผิดที่แบบว่าเอ้ยทำไปโดยไม่ทันได้คิดหรือทำไปตามด้วยอารมณ์เกิดขึ้นซึ่งพอมันมีความรู้สึกผิดเกิดขึ้นทำยังไงต่อส่งผลต่อมาที่การอ่าในเรื่องของความมั่นใจนั่นเองนะคะกลายเป็นว่า
เวลาที่จะต้องไปตัดสินใจหรือกลายเป็นว่าเวลาที่จะต้องมา take action อะไรก็กลายเป็นว่าก็ไม่ได้มีความพร้อมเพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะไม่สามารถจัดการในเรื่องของความโกรธตรงนี้ได้ดังนั้นก็เลยเลือกที่จะโอเค ไม่แสดงความโกรธแล้วก็กดมันไว้ดีกว่าไหมซึ่งมันก็จะวกกลับไปที่ในแง่ของการสะสมของตะกอนอารมณ์ได้แล้วก็หรือบางคนอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะกลายเป็นพอมันสะสมเยอะๆนั้นก็จะปวดหัวด้วยไหมแล้วก็ทำให้บางครั้งบางทีก็ขาดสติขาดสมาธิในการที่จะตัดสินใจในการที่จะจัดการนั่นเองนะคะเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าความรู้สึกผิดหรืออ่าความรู้สึกแย่ตรงเนี้ยค่ะมันเป็นเหมือนตัวเป็นแบบ ติดติดสอยห้อยตามไปด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ถ้าไม่ระวัดระวังอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลแค่กับสิ่งภายล้อมแวดล้อมรอบกายเนอะมันยังส่งผลต่อตัวเราได้ด้วยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอารมณ์ที่มันระเบิดขึ้นมาหรืออารมณ์ที่มันแสดงออกไปโดยที่เราไม่ทันได้ระมัดระวังหรือมองเห็นสัญญาณเตือนตรงนี้ค่ะมันก็จะส่งผลกระทบกับเราได้ในแง่ของการที่ว่าอ่า มุมมองเนาะมุมมองต่อตนเองอะไรเงี้ยด้วยแล้วก็ในแง่ของตัวตนของเราด้วยว่าเราจะมองตัวตนของเราเป็นยังไงแล้วยิ่งถ้าแบบว่าบางครั้งบางทีเราแสดงออกไปแล้วเราก็แบบเพิกเฉยไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อเหตุการณ์นั้นเพราะว่าอาจจะด้วยความรู้สึกผิดที่แบบไม่กล้าไปเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามไหมหรือเป็นความรู้สึกที่แบบว่าอ่า อ่าไม่ไม่ไม่ซีเคียวหรือไม่มั่นใจที่จะแบบว่าไปเผชิญหน้ามาครั้งบางทีมันก็จะส่งผลอย่างเงี้ยค่ะต่อไปเรื่อยๆต่อการใช้ชีวิตของเราได้มันดูเหมือนมันจะไม่ได้มีอิมแพกมากนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่บางสิ่งบางอย่างที่พอมันทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราเนาะเวลาเราจะสร้างนิสัยเคยชินบางอย่างให้กับเราอย่างเช่นการอ่านหนังสือถ้าเราอยากจะทำให้มันอ่าเป็นแบบว่า เพอร์เฟกต์สุดๆได้ก็คือเราต้องอ่านทุกวันใช่ไหมเพื่อให้มันเกิดความเคยชินเพื่อให้มันเกิดการดึงข้อมูลได้อย่างต่อเนื่องด้วยไหมแล้วก็มันเกิดการจำที่ดีเหมือนกันค่ะทุกๆการกระทำทุกๆอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นถ้ามันทำซ้ำๆทำเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีการจดจำนั่นเองการจดจำเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นความเคยชินเกิดขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนต้องได้มาเผชิญเนาะกับความรู้สึกตรงนี้ว่าเอ้ยถ้าเราแบบ อ่ามันทำร้ายตัวเองทีหลังจากการที่ตัวเราเองก็เป็นคนกระทำไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็คงไม่แฮปปี้เท่าไหร่แล้วมันก็คงรู้สึกแย่มากๆแต่เพียงแค่ว่าถ้าเรารู้สึกรู้เท่าทันเขาไว้ทันเงี้ยค่ะเห็นสัญญาณเตือนแล้วอะไรเงี้ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากความคิดอาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากอารมณ์หรืออาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากในแง่ของอ่าทางกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นเอง ผลกระทบต่อมาก็คือผลกระทบต่อความสัมพันธ์อันนี้ขาดไม่ได้แน่นอนนั่นเองนะคะคือความโกรธนะพอมันเป็นที่ตัวเราเกิดขึ้นแล้วเนาะแน่นอนว่ามันความโกรธอ่ะมันจะไม่ส่งผลกระทบมากถ้ามันไม่มีในแง่ของถ้ามันขาดตรงนี้ไป นะคะก็คืออย่างแรกเลยก็คือการสร้างความบาดหมางนั่นเองนะมันจะส่งผลแน่นอนอยู่แล้วความบาดหมางเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความโกรธอย่างที่บอกความโกรธมันเป็นความรุนแรงใช่ไหมคะแล้วก็พอมีความรุนแรงดังนั้นอ่ะมันก็พอมันมีความรุนแรงเกิดขึ้นมันมีความฉุนเฉียวเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะส่งผลต่อในแง่ของอารมณ์ของทั้งสองฝั่งนั่นเองนะคะว่าเฮ้ยแต่ละคนอ่ะเป็นยังไงนั่นเองนะคะแต่ละคนคิดเห็นยังไงแล้วก็มีการตอบโต้ยังไงซึ่งแน่นอนพอมันเป็นความกดการตอบโต้ใดๆมันก็จะไม่ได้แบบว่าเป็นในแง่ที่ประนีประนอมกันนั่นเองเนาะแต่มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกว่ากลายเป็นการกระทบกระทั่งกันแทนนั่นเองพอมันกระทบกระทั่งกันมากเนี่ยแล้วพอมันต่างคนต่างไม่ยอมค่ะมันมี การต่อล้อต่อเถียงกันมากขึ้นเท่าไหร่มันก็จะยิ่งส่งผลมาที่ในเรื่องของความไว้วางใจเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะซึ่งความไว้วางใจเนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวหลักหรือเป็นกาวนั่นเองเป็นกาวสำคัญเลยที่มันทำให้แบบว่าเชื่อมนะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเราไว้ดังนั้นอ่ะถ้าเราไม่รีบจัดการมันแล้วเราทิ้งขว้างมันไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้ไอ้ความเชื่อใจจากตอนแรกที่แบบว่าโอเคมันยังสามารถกลับมาสร้างใหม่ได้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะกลายเป็นว่าพังทลายลงไปได้นั่นเองอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็แน่นอนการสื่อสารค่ะการทะเลาะกันอ่ะการสื่อสารมันมักที่จะแบบว่า มิสคอมมิวนิเคตกันอยู่แล้วเพราะว่าต่างคนต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์แล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าถ้าเราไม่สื่อสารอย่างมีเหตุผลกันอย่างแบบ
ดีพออะไรเงี้ยอารมณ์เข้าสู้อย่างเดียวอ่ะมันก็จะมันก็จะทำให้หลายๆครั้งค่ะการสื่อสารพอมันไม่เข้าใจกันมันก็ทำให้ความเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยมันมันไม่เกิดพอมันไม่เกิดมันก็ไปกลับไปที่การทำลายความไว้วางใจแล้วยิ่งถ้ามันแบบแตกหักกันไปเลยเงี้ยค่ะมันก็จะส่งผลต่อไปในแง่ของการถูกตีตาซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยการเม้าท์มอยการนินทากันหรือการถูกตัดสินกันไปนั่นเองเนาะ เพราะว่าเพราะมันมีอคติเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเพราะมันมีอคติเกิดขึ้นปุ๊บอะไรเงี้ยแน่นอนว่าคนเรา มันต้องมีการเมาส์แซบกันอยู่แล้วพอมันมีอคติเกิดขึ้นมีการเมาส์แซบมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งถูกขยายไปเรื่อยพอมันมีการถูกตีความเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งส่งอิทธิพลต่อไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์มันก็ส่งผลต่อในแง่ของบุคคลที่ถูกตีตาด้วยนั่นเองแล้วถ้ามันมีแบบว่ามันกระทบมากๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะกลายเป็นวงจรที่รุนแรงขึ้นตามมาต่อไปก็ได้นั่นเองนะอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะเห็นได้ว่าเอ้ย อารมณ์ความโกรธมันส่งผลได้เยอะเหมือนกันนะแล้วก็เป็นอารมณ์ที่ก็ตามที่หลายๆคนว่าเอ้ยมันน่ากลัวแต่จริงๆแล้วถ้าเรารู้จักเขาอะค่ะแล้วเรารับฟังเขาอะมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนั่นเองนะคะเพราะว่ามันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับอารมณ์ทั่วไปแต่เพียงแค่ว่าผลกระทบของมันแล้วก็การแสดงออกของมันถ้าเราไม่รู้เท่าทันมันอะมันอาจจะทำให้เกิดเกิดผลกระทบในวงกว้างได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ให้ดีนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมแบบว่าเราไม่สามารถคุยกับเพื่อนได้อะไรเงี้ยคุยแล้วกันแล้วแบบว่ามันไม่มันมันไปต่อกันไม่ได้เพราะว่ามันมีแต่อารมณ์เลยดังนั้นเราก็อาจจะต้องมาสงบสติกันก่อนแล้วก็ให้เวลากันก่อนเพื่อที่ว่าให้เพื่อที่จะให้มันเขาเรียกว่ามันไปต่อได้นั่นเองเนาะหรือให้อารมณ์มันสงบเพื่ออย่างน้อยให้เราจะได้เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยจากอารมณ์นะสู่ทางเลือกอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ว่าจะทำยังไงนะคะที่จะทำให้เราสามารถเข้าใกล้นะคะอารมณ์ตรงนี้ได้แล้วก็สามารถรู้จักเขาได้แล้วก็สามารถเห็นสัญญาณเตือนของเขาได้อย่างที่หนึ่งเลยก็คือยอมรับค่ะทุกๆอารมณ์เลยคือยอมรับเหมือนกับที่เรายอมรับอ่าอารมณ์ความสุขต่างๆเนี่ยค่ะก็เหมือนกันอยากให้ยอมรับเขานะว่าตอนเนี้ยเรากำลังโกรธเรากำลังไม่พอใจเรากำลังหงุดหงิด ทุกๆอารมณ์เลยค่ะอยากให้เราเปิดใจยอมรับเขาแค่เราเห็นเขาอะค่ะแค่เราเห็นเขาเห็นตัวตนอะเหมือนเราเหมือนถ้าพูดให้เหมือนคนก็ได้เหมือนคนนะถ้าสมมติว่าเราไม่ให้ความสำคัญแล้วเราแบบเราไม่มองเห็นเขาอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้การเข้าใจกันหรือการแบบว่าเห็นกันได้ชัดเนี่ยมันก็จะน้อยไปดังนั้นอะถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มมีความโกรธเกิดขึ้นเนาะ ดังเนี้ยเราต้องยอมรับนะคะก็คือตอนเนี้ยเรากำลังโกรธนะแล้วมันก็โอเคจะรู้สึกแบบนั้นแล้วก็เราก็อนุญาตด้วยให้ตัวเองรับความรู้สึกอย่างนั้นนั่นเองเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราไปตัดสินก่อนไปบอกว่าไม่ได้ห้ามมันจะเป็นปฏิกิริยาที่แบบว่าอัตโนมัติในเรื่องของสมองนะคะว่าโอเคเขาจะมีการเหมือนสแกนไว้ละจดจำไว้แล้วว่าโอเคถ้าเป็นแบบนี้เกิดขึ้น เราจะทำยังไงมันคล้ายๆกับในเรื่องของความเคยชินนะคะก็คือถ้าเราไม่ทำให้มันชินในแง่ของการที่ว่าโอเคยอมรับได้นะแต่เราไปปฏิเสธมันแทนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การจดจำของทางร่างกายอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันไม่สามารถจดจำได้ว่าโอเคเรามีการยอมรับอารมณ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะดังนั้นแล้วเนี่ยยอมรับค่ะยอมรับเลยแค่พูดเลยแค่พูดขึ้นมากับตัวเองเลยง่ายๆเลยแค่แบบพูดในใจก็ได้หรือพูดขึ้นมาก็ได้หรือไปหาที่เงียบๆออกจากสถานการณ์ตรงนั้นที่มันเป็นตัวกระตุ้นของเราก่อนแล้วก็ไปอยู่เงียบๆก่อนก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าโอเคกำลังโกรธหรือว่าถ้าให้คอมโบเซ็ตเข้าไปก็คือเอาน้ำลูบหน้านั่นเองนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอารมณ์โกรธมันจะหน้ามันจะร้อน มันจะแบบใจมันจะสั่นต่างๆก็คือใช้น้ำใช้ความไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำจะเย็นหรือร้อนนั่นเองนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนอะไรเงี้ยแต่ใช้ความเป็นใช้น้ำนี่แหละค่ะลูบหน้าเราลูบเนาะเช็ดหน้าให้แบบเหมือนเรียกสติเรียกตัวเองกลับมานั่นเองเนาะเครื่องมือที่สองก็คือหยุดพักแล้วก็หายใจค่ะก็คือเทคเบรกนั่นเองนะคะก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือออกมาจากออกมาจากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะขอเวลานอกนะไทม์เอา
นะคะทำเอาขอเวลานอกเพื่อพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์คือขอเวลานอกกับตัวเองนะไม่ได้ขอเวลานอกกับสถานการณ์หรือใครก็คือขอเวลานอกกับตัวเองแล้วก็พยายามหายใจเข้าหายใจออกหรือว่าจะอย่างที่บอกว่าโอเคเอาน้ำราดหน้าเอาน้ำเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองดูซิว่าโอเคตอนเนี้ยเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นนั่นเองเนาะพยายามเรียกขวัญตัวเองกลับมาพยายามคุยกับตัวเองกลับมาถ้าไม่ได้จริงๆให้เราเดินไปหาคนที่สามารถช่วยเราได้ อันเนี้ยมันก็จะยิ่งสามารถช่วยดึงสติของเรากลับมาได้นั่นเองเพราะว่าถ้าเรายังอยู่ในสถานการณ์หรือตัวกระตุ้นตรงนั้นอยู่อะค่ะอารมณ์อะมันไม่มีทางสงบได้นะอารมณ์มันไม่มีทางสงบได้มันจะมีแต่บวกเพิ่มมากขึ้นนะกำหมัดก็จะกำหมัดแน่นมากขึ้น ดังนั้นเราต้องระวังนะคะเครื่องมือที่สามคือเปลี่ยนจากพลังงานเดือดเป็นพลังงานขยับนั่นเองนะคะคือเอาความโกรธเอาความไม่ชอบเอาความหงุดหงิดต่างๆค่ะไปเป็นการออกกำลังกายนั่นเองคือเปลี่ยนจากอารมณ์ข้างในเนี่ยเอามันดึงมันออกมาดึงออกมาเป็นการขยับนั่นเองก็คืออาจจะเป็นวิ่งอันเนี้ยวิ่งอันแนะนำแล้วก็ต่อชกมวยค่ะชกมวยต่อยมวยอ่ะเพราะว่ามันเป็นการได้ใช้พลังเนาะเอาแรงออกไปหรือบางทีก็ถ้าใครสายชิลหน่อยก็เป็นการผ่อนคลายยืดเหยียดใดๆ แต่มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่แนะนำก็คือการฉีกกระดาษค่ะการเอากระดาษมาแล้วก็ฉีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นแบบว่า เป็นการเหมือนได้ปลดปล่อยเนาะเป็นการแบบเอาความเดือดดาลความที่แบบมันไม่สามารถจัดการอะไรได้ความที่แบบเราไม่สามารถควบคุมหรือเราไม่สามารถแบบว่าแก้ไขได้ก็เอามันอยู่ในกระดาษแผ่นเนี้ยอาจจะเขียนก็ได้บางคนอาจจะมีการเขียนสิ่งที่เกิดขึ้นหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นหรือความไม่พึงพอใจใดๆเขียนลงไปแล้วเราก็ฉีกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทิ้งถังขยะอะไรก็ได้อันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนกับการปลดปล่อยหรือบางคนก็อาจจะเป็นการขยำกระดาษก็ได้เนาะหรือบางทีสายอาร์ตหน่อยอันนี้ก็จะพูดบ่อยก็คือระบายมันออกมาผ่านงานเขียนงานวาดไหมอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ใดๆก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้ากิจกรรมที่เห็นได้บ่อยก็จะมีการใช้การฉีกกระดาษนั่นเองนะเป็นตัวช่วยที่ทำแบบว่าเปลี่ยนจากความเดือดที่มันแบบคอนโทรลไม่ได้มาเป็นให้อยู่ในกระดาษ กระดาษสี่เหลี่ยมแผ่นเดียวแล้วก็ฉีกมันทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในโลกของความเป็นจริงมันก็จะมีบางสิ่งที่เราสามารถโอเคดีลได้จัดการได้เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็หายอันเนี้ยมันมีแต่ว่าในแง่ของความเป็นจริงอีกอย่างหนึงก็คือมันก็จะมีบางเรื่องค่ะที่มันไม่สามารถจัดการได้ทันท่วงทีนะอย่างเช่นการทะเลาะกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันบางทีถ้ามันไม่ได้เรื่องใหญ่มากก็โอเคแล้วก็อาจจะคุยกันได้แต่บางครั้งบางทีช่วงวัยรุ่นเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้บางทีพอมันมีการผิดใจกันกับเพื่อนนะคะมันก็จูนกันกับบางทีมันก็จะจูนกันได้ยากดังนั้นมันก็จะทำให้การคอนโทรลอะไรหลายๆอย่างมันก็อาจจะค่อนข้างยากมันก็เลยทำให้แบบว่าไม่สามารถแบบทันคืนดีหรือพูดคุยกันได้อย่างทันท่วงทีนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างยังแบบอารมณ์ยังชัดเจนอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าผ่านไปวันหนึ่งแล้วก็โอเคเวลามันผ่านไปสักระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะ กลับมาเคลียร์ใจกันได้กลับมาคุยกันได้นะแล้วดังนั้นอ่ะมันไม่มันไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราจะสามารถแบบจัดการได้ทันทีมันก็ต้องมีบางเรื่องที่มันต้องเทคไทม์กันบ้างนะคะที่มันแบบว่าต้องให้เวลาตัวเราด้วยเนาะแล้วก็ให้เวลาตัวเขาด้วยมันก็เข้าใจได้แหละว่าบางทีเรื่องบางอย่างที่เราไม่ชอบแล้วเราไม่โอเคเราก็อยากจะจัดการให้มันแบบทันทีทันใดให้มันเสร็จไปอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็เป็นสิ่งที่ มันก็ต้องมีเวลาที่เป็นค่าใช้จ่ายด้วยนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยอีกเครื่องมือหนึ่งที่แนะนำก็คือแบบฟอร์มบันทึกความโกรธอันเนี้ยก็จะมีแพทเทิร์นให้เลยนะว่าเป็นยังไงก็คืออย่างแรกเขียนมาประโยคแรกเกิดอะไรขึ้นอ่ะสมมติทะเลาะกับเพื่อนอ่ะระดับความโกรธ1 ถึง 10ให้เท่าไหร่อาการทางกายนะเกิดอะไรขึ้นบ้างเหมือนเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปนะหน้าร้อนหรือเปล่า กำหมัดไหมอะไรเงี้ยหรือใจเต้นแรงมากต่อมาความคิดที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะรู้สึกอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะด่าให้มากกว่านี้อยากจะทำไมถึงทำอย่างนี้อะไรเงี้ยเป็นความคิดที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นคำด่าหรือคือคำสบถอะไรก็ได้นะพฤติกรรมที่แสดงไปพฤติกรรมตอนนั้นที่เราแสดงเกิดขึ้นอะเรามีอะไรกันบ้างต่อล้อต่อเถียงกันไหมหรือถึงขั้นลงไม้ลงมือกันหรือเปล่านะผลลัพธ์ที่ตามมาเป็นยังไง ก็คือกลายเป็นว่าไม่คุยกับเพื่อนนะ2 วันนะหรือความสัมพันธ์
สั่งสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขียนมาเลยอันนี้จะเป็นแบบฟอร์มบันทึกความโกรธนะถ้าพอเราเขียนได้ครบตาม6 ข้อเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่าโอเคมันเห็นที่มาที่ไปแล้วมันเห็นกระบวนการแล้วมันเห็นผลลัพธ์นั่นเองนะแล้วคือมันคือการจับเอาเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นละหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของที่มันมีบางอย่างที่มันเป็นนามธรรมอะ จับมาให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นให้เราเห็นชัดมากขึ้นให้เราสามารถเข้าใจได้มากขึ้นว่าเอ้ยสิ่งเนี้ยคืออะไรนั่นเองนะคะอันเนี่ยมันก็คือเป็นแบบฟอร์มนะบันทึกความโกรธเหมือนเราแบบฟอร์มคล้ายๆแบบไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังมีอยู่ไหมแบบฟอร์มทำความดีนะอันนั้นแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบฟอร์มบันทึกความโกรธนั่นเองนะคะเนี่ยให้บันทึกเอาไว้นะแล้วก็ในเรื่องของการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามปรับ ให้ได้อย่างมาให้มากขึ้นนะคะก็อย่างอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่แบบเพื่อนไม่ตอบแชทคนคุยไม่ตอบแชทอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นการพิมพ์กลับไปว่าโอ้อาจจะไม่ต้องแพทเทิร์นอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้เพราะว่าอันนี้มันอาจจะยาวไปแล้วก็อาจจะบอกว่าเอ้ยน้อยใจนะอะไรเงี้ยอ่านแชทแล้วไม่ตอบเนี่ยถามไปที่ถามไปเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะอะไรเงี้ยอยากให้ตอบหน่อยอาจจะเป็นเรื่องของการนัดกินข้าวกันไหมหรือว่าเป็นเรื่องที่มันมีการที่แบบว่าต้องการได้รับการยืนยันทั้ง2 ฝ่ายเนี่ยค่ะ อันเนี้ยถ้าหากไม่ถ้าไม่ว่างตอบอะไรเงี้ยส่งสติกเกอร์รับทราบมาก่อนได้ไหมอันเนี้ยมันก็จะเป็นวิธีการที่เป็นการรักษาสิทธิ์ทั้งตัวเขาและตัวเราด้วยในแง่ของอารมณ์นะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เนาะมันโมโหเลยละมันหงุดหงิดใจอยู่ละเวลามันแบบว่าคนที่มันแบบว่าต้องขอการยืนยันหรือแบบมันต้องเป็นคนคุยกันอะไรต่างๆถ้ามันไม่ตอบแชทไม่ไม่มีการเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์เกิดขึ้นนั้นที่แบบว่าเราเองก็ โอเคส่งคำถามไปนานละแต่ก็อ่านไม่ตอบอะไรเงี้ยมันก็จะส่งผลอยู่แล้วต่อความรู้สึกไม่สบายใจความรู้สึกน้อยใจที่มันเป็นแบบอารมณ์เชิงตรงนั้นหรือบางทีอาจจะเป็นอารมณ์โกรธก็ได้ถ้าแบบเป็นในเรื่องของงานกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแล้วเนี่ยเพื่อรักษาสิทธิ์ของเราด้วยแล้วก็รักษาสิทธิ์ของตัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มันเป็นการบูมนะทีเดียวอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่าเป็นในแง่ของการที่ว่าโอเค ความสัมพันธ์มันอาจจะพังทลายได้หรือว่าบางครั้งบางทีมันโอเคแล้วก็ลองตามสเต็ปนี้ไปละแต่มันก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับใดๆกลับมาก็ถือว่าเป็นการรับรู้แล้วว่าโอเคเราบอกคุณไปแล้วนะแล้วถ้าคุณไม่จัดการหรือว่าถ้าคุณไม่โอเคยังไงมันก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มันสามารถให้คำยืนยันอีกอย่างหนึ่งได้เหมือนกันว่าโอเคความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อหรือถ้าเราอยากจะพิมพ์หรือจะ มีสเต็ปอะไรต่อไปหลังจากนี้ก็ให้มันอยู่ขึ้นอยู่กับการที่ว่ารักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยรักษาสิทธิ์ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกรักษาสิทธิ์ในแง่ของความปลอดภัยทางจิตใจของเราด้วยนั่นเองนะคะเนาะเพราะว่าในช่วงวัยนี้นะการตอบแชทนี่เป็นอะไรที่แบบว่ามันมือมากนะคะแล้วก็ไปเร็วนะรวดเร็วนะคะดังนั้นระมัดระวังกันด้วยนะแล้วก็ความสัมพันธ์อ่ะความสัมพันธ์มันมีหลากหลาย มีทั้งในสังคมจริงแล้วก็ในช่องทางออนไลน์ดังนั้นอ่ะถ้ามันสามารถที่จะคีปเอาไว้ได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนั่นเองเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันแบบอาจจะมีหล่นหายไปบ้างมันก็เป็นปกตินะคะนะเพราะว่าในทุกๆช่วงวัยของเรามันจะมีการเปลี่ยนผ่านอยู่ละนั่นเองนะคะแล้วมันก็อาจจะมีบางอย่างที่มันยังคงอยู่หรือบางอย่างมันอาจจะไม่ได้คงอยู่ณปัจจุบันนะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรากลับไปมันก็จะยังคงอยู่มันก็มีบ้างเหมือนกัน ดังนั้นแล้วมันไม่เป็นไรเลยถ้าแบบว่ามันจะมีหล่นหายไปบ้างในณปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อมาเครื่องมือสุดท้ายก็คือเครื่องมือซ่อมแซมความสัมพันธ์นั่นเองก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิดการผิดใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องอยู่ที่ว่ามันมีการรับผิดชอบในเรื่องของการกระทำเกิดขึ้นไหมมีการพูดคุยมีการอธิบายเกิดขึ้นไหมเสนอทางแก้ไขแล้วก็เคารพเวลาเนาะสี่หลักการหลักๆเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ เราสามารถซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่มันพังทลายลงไปได้นั่นเองเนาะรับผิดชอบนะคะรับผิดชอบอย่างใจจริงนะต้องบอกว่ารับผิดชอบอย่างใจจริงแล้วก็เสนอทางแก้ไขหรือบางทีก็อาจจะไม่ต้องเสนอทางแก้ไขก็ได้อาจจะแบบว่าเคารพเวลาก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเสนอทางพูดคุยกันอย่างเงี้ยเพราะว่าความสัมพันธ์ที่มันแตกหักอะค่ะบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นจากความไม่ตั้งใจด้วยก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเต็มไปด้วยของ อารมณ์นะคะแล้วเนี่ยอารมณ์อ่ะมันย่อมที่จะแบบว่าต่างฝ่ายต่างอยากเอาชนะกันอยู่แล้วหรือว่ามันอาจจะทำร้ายกันโดยไม่ทันได้ตั้งตัวอยู่แล้วดังนั้นน่ะหันหน้ากลับมาคุยกันถ้ายังมีโอกาสนะคะแล้วก็พูดคุยกันอย่างใจจริงเสนอทางแก้ไขด้วยกันแล้วก็ในระหว่างนั้นก่อนที่มันจะมากลับมาพูดคุยเนี่ยจริงๆก็
เคารพเวลากันก่อนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็คืออย่างถ้าสมมติว่าในช่วงนี้ใครกำลังมีปัญหากับเพื่อนอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีบางอย่างมันไม่ต้องเป็นที่ต้องรีบจัดการนะเพราะว่าถ้ารีบอะมันก็คืออารมณ์เหมือนกันนะคะอารมณ์ที่มันว้าวุ่นข้างในใจดังนั้นให้เวลาเพื่อรักษาสิทธิ์นะคะเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเราเพื่อรักษาสิทธิ์ของความสัมพันธ์ที่ให้มันแบบสามารถไปต่อได้นั่นเองไม่ใช่ว่าเราทิ้งขว้างนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจนะคะเราก็ใช้ตรงนั้นแหละที่เป็นเคารพเวลาเนี่ยมานั่งทบทวนก็ได้มานั่งคิดทบทวนกับตัวเราก็ได้ว่าตัวเรารู้สึกยังไงตัวเราคิดเห็นยังไงนะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะคะเพื่อที่อย่างน้อยพอมันได้มีเวลาคิดมันก็จะเห็นอะไรได้มากขึ้นได้ชัดขึ้นหรือถ้ายิ่งเราแบบว่ามีตัวกลางหรือมีใครคนอื่นที่เราสามารถขอคำปรึกษาได้เนี่ยพูดคุยได้เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราสามารถมองเห็นความสัมพันธ์หรือ ช่องว่างได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยเสริมในแง่ของความมั่นใจที่จะกลับไปในแง่ของการพูดคุยใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็สร้างเสริมความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงวิธีการนี้ก็สามารถนำไปใช้กับตัวเราได้เหมือนกันนั่นเองนะคะเพราะว่าในทุกๆของการที่จะเข้าใจหรือซ่อมแซมตัวเราเองอ่ะมันก็ต้องมีในแง่ของการที่เราก็ต้องให้เวลาตัวเองด้วย นะคะแล้วก็รับฟังนะรับฟังแล้วก็หาทางจัดการที่มันอยู่ในเบสที่เราสามารถจัดการได้คอนโทรลได้ด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆนะเราขอคำปรึกษาเราขอความช่วยเหลือนะคะเพราะว่าอารมณ์โกรธตรงเนี้ยค่ะจะเห็นที่เราจะเห็นได้ว่าเอ้ยผลกระทบของมันถ้าพอมันระเบิดออกมาแล้วเนี่ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าเอ้ย แต่ถ้าเราลองดูดีๆอะไรเงี้ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอารมณ์อื่นๆที่แบบเป็นอารมณ์ความเศร้าอารมณ์ความสุขเลยเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในอารมณ์ขั้นพื้นฐานแต่เพียงแค่ว่ากลไกของเขามันถูกออกแบบมาให้เป็นกลไกที่มันต้องเอาตัวรอดนั่นเองนะคะดังนั้นมันเลยอาจจะมีอะไรที่มันดูผีผามไปบ้างมันดูฉุนเฉียวไปบ้างมันดูหุนหันไปบ้างแต่นั่นแหละค่ะมันกำลังเป็นสัญญาณนะเตือนบางอย่างให้กับเราว่าโอเคตอนเนี้ยเราอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับ เรื่องนี้หรือเปล่านะสถานการณ์นี้หรือเปล่านะหรือตัวกระตุ้นนี้หรือเปล่านะดังนั้นก็อาจจะส่งผลที่ว่าโอเคอาจจะต้องมีการระมัดระวังตัวเองมากขึ้นไหมดูแลตัวเองมากขึ้นไหมหรืออาจจะเป็นในแง่ของการที่ว่าเข้าใจนะตัวเองบางอย่างได้ชัดขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้ความโกรธนะเป็นแค่เสียงตะโกนเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ให้เห็นถึงความต้องการที่ซ่อนอยู่ข้างในด้วยว่า ตอนเนี้ยเรากำลังต้องการอะไรหรือเรามีความกังวลอะไรหรือเรากำลังรู้สึกอะไรด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความโกรธบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นความโกรธเพียงอย่างเดียวแต่มันกำลังมีอ่าชั้นที่สองนะที่กำลังซ่อนอยู่ด้วยนั่นเองเพราะว่าอารมณ์ความโกรธอะค่ะอย่างที่บอกเขาเป็นกลไกการป้องกันตัวเองแล้วดังนั้นอารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ที่มันเป็นถูกนิยามว่าเป็นอารมณ์ที่อ่อนแอหรือเป็นถูกนิยามที่เป็นอารมณ์แบบ ตัวน้อยๆตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเช่นอารมณ์ความเศร้าอารมณ์ความวิตกกังวลไปหรือความรู้สึกรู้สึกแย่บางอย่างเนี่ยค่ะบางทีมันโดนพี่ใหญ่อย่างอารมณ์ความโกรธกำบังไว้อยู่ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิกเฉยเขาเลยนะคะแล้วก็พยายามเล็งเห็นเขาให้เยอะรวมไปถึงถ้าทางที่ดีถ้าเราสามารถเล็งเห็นคนรอบตัวได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบว่าเราให้ความช่วยเหลือได้ด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งดีด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าการที่เราเข้าช่วยเหลือคนรอบข้างได้ด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถเล็งเห็นสังเกตเห็นได้มันก็สามารถปรับมาใช้กับตัวเราในแง่ที่ว่าเราก็สังเกตเห็นตัวเองได้ชัดขึ้นไหมหรือบางทีก็อาจจะกลายเป็นว่าก็ได้มิตรสหายขึ้นมาเพิ่มหรือคนที่สามารถแชร์ลิงก์เพิ่มเติมได้ไหมเวลาเราเจอประสบการณ์ที่มันคล้ายกันได้นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยรับฟังนะคะเพราะว่าความโกรธเขาก็มีสัญญาณบางอย่างที่กำลังบอกเราอยู่นั่นเองนะคะเพราะทุกอารมณ์ ถ้าถูกทำความเข้าใจแล้วเนี่ยมันสามารถจะเปลี่ยนเป็นพลังงานที่มันสร้างสรรค์ได้นั่นเองเนาะเพราะสมมติว่าอย่างเมื่อกี้ที่ขยับจากพลังงานเดือดเป็นพลังงานขยับอะไรเงี้ยก็ เป็นในแง่ของการที่ว่าสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าออกกำลังกายมาอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นในการได้รังสรรค์ผลงานศิลปะใหม่ๆหรือการได้หรือบางทีอย่างกิจกรรมฉีกกระดาษเมื่อกี้ค่ะบางทีเราก็อาจจะฉีกเสร็จปุ๊บเราอาจจะไม่ได้ทิ้งก็ได้เราอาจจะทำเอามาแปะติดหรือเอามาทำเป็นชิ้นงานบางสิ่งบางอย่างต่อเติมได้เหมือนกันเพื่อให้มันเห็นเป็นเหมือนกับถ้าพูดก็เหมือนคล้ายๆแบบว่าเป็นสิ่งที่ย้ำเตือน เป็นเครื่องย้ำเตือน
มันเป็นอนุสาวรีย์ขนาดย่อมนะเกี่ยวกับในช่วงอารมณ์ที่ผ่านมาของเราอย่างเงี้ยค่ะว่าที่ผ่านมาเราเป็นยังไงอะไรหรือบางคนก็อาจจะมีการเขียนนะบันทึกความโกรธก็ได้หรือบางคนก็อาจจะเป็นการวาดรูปก็ได้นะคะอันเนี้ยเหล่านี้คือตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราแบบว่าพอมองย้อนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสามารถยิ่งเห็นตัวเองได้ชัดขึ้นแล้วก็สามารถเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นว่าสิ่งที่เราต้องการ นั้นคืออะไรแล้วก็สิ่งที่มันซ่อนอยู่นะภายใต้อารมณ์ตรงเนี้ยมันคืออะไรเพราะว่าถ้าเราสามารถยิ่งเข้าใจเขาได้มากเราก็สามารถจะยิ่งเข้าใจตัวเราได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปย้ำๆหลายๆครั้งค่ะว่าเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ เราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆค่ะเป็นวิชาที่ถึงแม้เราจะจบมหาลัยไปแล้วหรือว่าเราจบมัธยมไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นยังเป็นวิชาที่เราทุกคนจะต้องได้เรียนรู้เสมอเป็นวิชาที่ดรอปไม่ได้ถอนไม่ได้ด้วยนะคะแต่เพียงแค่ว่าเอ้ยถ้าเราเรียนรู้กับมันแล้วเราก็ใช้ชีวิตได้อย่างเขาเรียกว่าอาจจะมีเรื่องแย่ๆบ้างอาจจะมีเรื่องร้ายๆบ้างแต่ว่าการกลับมาการลุกขึ้นมาหรือว่าการที่เราสามารถ เป็นตัวเราได้ดีอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างดีมากขึ้นด้วยแล้วก็สามารถเขาเรียกว่าเห็นตัวเองมากขึ้นแล้วก็สามารถรู้เท่าทันนะสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นตัวการ์ตูนได้ดีดังนั้นแล้วเนี่ยฝากในเรื่องของอารมณ์ไว้ด้วยนะคะในเรื่องของอารมณ์นี้มันดูเหมือนจะไม่สำคัญนะอารมณ์ความโกรธตรงนี้แต่จริงๆแล้วมันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยที่มันสำคัญมากๆแล้วก็อ่าอยากให้เล็งเห็นกันมากๆนะคะว่า อารมณ์ตรงเนี้ยมันก็เป็นอารมณ์ที่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็มันเป็นอารมณ์ที่จริงๆแล้วเขากำลังมีเมสเสจบางอย่างให้เราอยู่นั่นเองนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบประเมินความพึงพอใจต่อกิจกรรมนะคะถ้ายังไงก็ฝากผู้เข้าร่วมประเมินให้หน่อยนะคะก็เดี๋ยวจะมีในช่องแชท ให้นะคะถ้าไม่สะดวกสแกนนะหรือถ้าใครแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็มาสแกนนะคะหรือว่าถ้าใครมีคำถามอื่นๆเกี่ยวกับอ่าในแง่มุมอื่นอะไรเงี้ยก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ใกล้เปิดเทอมแล้วนั่นเองนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแคปไว้ก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวส่งให้นะคะก็ประมาณนี้นะคะตรงไหนมีใครมีข้อคำถามเพิ่มเติมไหมคะ นะโอเคก็วันนี้ครั้งนี้เราก็จะขอจบในเรื่องของ EP 10ตรงนี้แล้วนะคะก็เดินทางกันมายาวนานมากๆเลยนะคะในครั้งนี้ก็ยังไงก็ฝากเอ็นดูพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในภายภาคหน้าก็จะมีกิจกรรมที่ให้ทุกคนรอติดตามอยู่อีกมากมายเลยนะคะก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วก็ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ได้ในวันศุกร์นะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการมาพบกันในครั้งที่10ค่ะ ขอบคุณค่ะ